พี่กบปีนี้อายุเท่าไหร่59ปีหน้าได้600แล้ว ตอนยุคพี่กบออกอัลบั้มแรกอะครับมาจากเส้นทางไหนครับพี่กบมาจากละครนะเราไม่มีความคิดว่าจะเป็นนักแสดงมาก่อนไม่มีอยู่ในหัวเลยอัลบั้มจริงๆของพี่กบประมาณสักกี่อัลบั้ม5อัลบั้มแล้วก็อัลบั้มที่6ก็คือเป็นรวมฮิตชื่อพักร้อนแล้วก็พักยาวเลย ตอนนั้นเขาจะเอาพี่กบใช่แต่ขอคนเดียวนะวงไม่เอาใช่ก็ปฏิเสธไปพี่กบไปร่วมงานกับ The Voice Thailand ได้ยังไงครับเจ้าของรายการเขาไม่รู้จักกบทรงสิทธิ์ด้วยซ้ำไปเขาไม่รู้จักเราเลยกบทรงสิทธิ์เป็นพระเอกมาก่อนนะก่อนที่มาเล่นสามหนุ่มสงครามเงินช่อง7นะจ๊ะแล้วก็หลังข่าวพระเอกนะเว้ยทำเป็นเล่นไปเอาเข้าจริงๆไม่อยากร้องแล้วอะไม่อยากร้องปฏิหารย์และขีดเส้นใต้ละทำไมอะครับอารยารถไฟดนตรีก็เล่าให้ผมฟังว่าทำอัลบั้มกับอาแตมก็บอกว่าเจ๊งสนิทเลยครับและอัลบั้มแรกที่ทำกับพี่แตมเผื่อใจไว้ให้กันสักหน่อยเผื่อเจ๊งไว้ให้กันสักหน่อยเหมือนกันเพื่อนบอกว่าถ้าย้ายไปอยู่แกรมมี่แล้วแกรมมี่เขาเจ๊งเนี่ยกูจะไหว้มึงสามหนุ่มสามมุมเป็นพี่ใหญ่บวกกับวันใสๆอันนี้สนิทเลยชีวิตชาวล็อกจบจริงๆจำได้เลยพี่เล็กบุษบาเคยพูดว่าไอ้พวกเพลงฟังเนี่ยมันเป็นน้ำซึมบ่อทรายมันจะไปของมันเรื่อยๆแต่วันหนึ่งมันจะเห็นวันนี้คือหมายถึงว่าได้รับมอบหมายเหรอครับก็เหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้าน นิดนึงก็แบ่งกันไปกระจายกำลังกันไปมีใครบ้างครับพี่กบโอ้เยอะครับมีตั้งแต่รุ่นใหญ่ก็เฉลียงพวกพี่ๆเฉลียงครับแล้วก็มีสาวโอ้ก็ไม่เล็กนะครับก็ได้รุ่นใหญ่ไงรุ่นใหญ่นี่เริ่มจากรุ่นใหญ่ก่อนไงรุ่นใหญ่ก่อนอันนี้ถือว่าเข้าวงการก่อนด้วยนะจริงๆแล้วต้องสาวก่อนเลยนะเพราะว่าพี่สาวก่อนใช่ไหมครับพี่กบน่าจะก่อนนะเพราะน่าจะร้องกันตั้งแต่มัธยมใช่ไหมถ้ามัธยมนี่ผมว่าก่อนใครเพื่อนเลยล่ะแล้วมีพี่เฉลียงพี่สาวแล้วก็เอาตามอาวุโสแล้วกันครับพี่ปั่นรุ่นใหญ่จริงว่ะพี่ปั่นลองลงมาก็น่าจะเป็นพี่ก้อยสรัญญาโอ้แล้วก็ค่อยน่าจะเป็นพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก่อนพี่ตุ๊กวิยดาหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นแล้วก็มีพี่เบิร์ดฮาร์ดก่อนมีพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดด้วยแล้วค่อยเป็นผมแต่จริงๆถ้านับสาวๆนี่ผมจะเด็กสุดนะในคอนเสิร์ตจริงๆคือหมายถึงปีที่ออกเทปถ้านับปีที่ออกเทปผมว่าผมเด็กสุดแล้วอายุก็น่าจะเด็กสุดด้วยแต่ติดคนเดียวเลยยายแหม่มสาวๆและพัชริดาจริงๆรุ่นเดียวกันแต่เขาอ่อนเดือนไม่งั้นจะกลายเป็นไม่งั้นพี่กบจะกลายเป็นน้องเล็กในคอนเสิร์ตนี้เดี๋ยวอันนี้คืออะไรรีมาสเตอร์ครับรีมาสเตอร์คอนเสิร์ตใช่ครับเพลงรักปีลึกเพลงรักปีลึกคนก็ลึก ไม่แต่ต้องบอกว่ากระแสเพลงเก่ามันกลับมาเยอะมากนะครับพี่กบช่วงนี้คือจริงๆผมว่ามันยังอยู่ตลอดมันยังอวนอยู่วิทยุยังเปิดอย่างของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยผมเชื่อว่าวิทยุก็ยังเปิดเพลงของแต่ละคนอยู่ครับแต่ว่ามันไม่เคยหายไปแล้วก็แต่ว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆก็คือแน่นอนเขาต้องช่วงนี้เขาชอบวินเทจใช่ไหมใช่เขาหันมาเล่นแผ่นเสียงหันมาเล่นเทปคาสเซ็ตเขาหันมาเล่นของพวกนี้เพลงพวกนี้ก็เลยกลับมาพี่กบเป็นตัวแทนหมู่บ้านฉันมีอะไรผมจะถามพี่กบนี่แหละถ้าตอบได้จะตอบ สูตรในการแรปอัพคืออะไรครับในการรวมรีมาสเตอร์ทำไมถึงแบบกลายมาเป็นซุปเปอร์กรุ๊ปเลเจนด์กรุ๊ปนี้ผมว่าจริงๆนะคนเหล่านี้ไม่เคยหายไปไหนเลยนะครับครับทุกๆคนผมเชื่อว่าทุกๆคนยังมีงานอยู่เลยยังร้องเพลงอยู่แล้วก็แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นตามคอนเสิร์ตอาจจะรับงานส่วนใหญ่จะเป็นงานภายในงานเลี้ยงลูกค้างานอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเรายังร้องเพลงกันอยู่ทุกคนแล้วก็ยังมีงานร้องเพลงกันอยู่ทุกคนแต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นเกสอะไรเงี้ยมีบ้างแต่คอนเสิร์ตที่ใหญ่ๆรวมๆกันอย่างเงี้ยแล้วเพลงฟังทั้งหมดเลยเพลงรักทั้งหมดแต่ว่าคนร้องอาจจะไม่รักก็ได้ คือคนร้องอาจจะสนุกกว่าเพลงใช่ไหมอย่างสาวหรือเฉลียงเนี่ยโอ้โหพี่เฉลียงนี่รับรองมุกมหาศาลแต่แบบพอแค่คิดแบบไลน์อัพที่พี่กบเล่าให้ฟังอะครับเรานึกถึงเพลงแบบแล้วนึกถึงแบบสิ่งที่จะได้ฟังในคอนเสิร์ตมันน่าจะแบบละมุนมากอะผมว่าดูแล้ว
หรือมันจะเถื่อนฮะ ไม่เถื่อน ดูแล้วจะนึกถึงอดีต อ่า ว่าฟังเพลงนี้อยู่ไหน เพลงนี้อยู่ตอนช่วงไหนของชีวิต ใช่ อ่า ใช่วันที่เท่าไหร่ครับพี่กบไหนพีอาร์แล้วพีอาร์ก่อนที่เราจะชวนคุยก็ได้ครับ วันที่10 ตุลาคมครับ อันนี้คือวันโชว์ วันโชว์ แล้วถ้าเกิดจองบัตร จองบัตร24 กรกฎาคมครับ ซึ่งถ้าเกิด EP นี้ปล่อยออกไปก็น่าจะได้จองหรือไม่แน่ก็อาจจะหมดแล้วด้วย ผมยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ก็ไม่เป็นไรถือว่าถ้ารู้ตอนนี้ก็รีบจองแล้วกันลองเข้าไปดูก่อนเผื่อจะเหลือ ได้ซ้อมบ้างหรือยังครับ ยังไม่ได้ซ้อมอะไรเลยครับ พี่กบเลือกเพลงหรือยังเอาอย่างนี้ดีกว่า จริงเอาเข้าจริง ๆ ไม่อยากร้องแล้วอะ ทำไมอะครับ ไม่อยากร้องปฏิหารย์และขีดเส้นใต้ละ ไม่อยากร้องแหละ แต่เป็นไม่พี่มิ้นท์มารีวันก็พูดแบบนี้แหละ มันต้องร้อง มันต้องร้องไม่ใช่ไม่ร้อง แต่อยากหยิบยื่นเพลงอื่นๆบ้าง เติมไม่เต็มรักเราไม่เก่าเลยมันมีอีกหลายเพลงที่เพราะๆแล้วก็หน้าบีอ่ะไม่ค่อยได้ฟังกันพี่กบถ้าอัลบั้มจริง ๆ ของพี่กบอะ ครับ ทุกอัลบั้มมันประมาณสักกี่อัลบั้มพี่กบจำอัลบั้มตัวเองได้ไหม อัลบั้มที่ทำใหม่จริงๆอ่ะ ตั้งแต่แรกเลยจนถึงวัน จ นี้ ริงๆเดี่ยวนะ5 อัลบั้มแล้วก็อัลบั้มที่6ก็คือเป็นรวมฮิตแต่เป็นรวมฮิตชื่อพักร้อนแล้วก็พักยาวเลย เป็นอะคูสติกอย่างปาฏิหาริย์ก็ทำเป็นอะคูสติกคิดถึงแล้วเป็นห่วงรักเราไม่เก่าเลยเป็นอะคูสติกบรรเลงโดยสุเมธ นันทปังบรรเลงกีตาร์ให้วันใสๆก็เป็นอะคูสติกหลังจากพักร้อนก็พักยาวไป แล้วก็ไปโผล่อีกทีก็อันนี้เป็นอัลบั้มคู่กบหากันจนเจอมาเซนวีนัสถูกต้องก็คือกับคุณกบสวนิช นวพันธ์หลังจากนั้นก็หายไปอีกยาวเลยครับแล้วก็มาทำเองอีก2 เพลงครับชื่อเพลงคำตอบกับซ่อนเอาไว้เพลงคำตอบนี่นี่ขนาดไปหาพี่ยุทธตอนเช้าเลยนะหาขี้ตาตื่นกันไปนะครับ ยังได้แค่500,000 กว่าวิว เพลงที่2อันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยรู้สึกหลักหมื่นชื่อเพลงซ่อนเอาไว้ประมาณหมื่นกว่าวิวพี่กบชอบยุคไหนมากกว่ากันเข้าจริงๆเราชอบยุคที่เราโตมามากกว่าคือมันมีความลึกซึ้งมันทำอะไรทีมันต้องคิดมากอาจจะทำเพลง10 เพลงมันทีละ10 เพลงเลยนะสมัยนี้คือทำทีละเพลงใช่ไหมฮะมันก็เลยไม่มีคอนเซปต์แล้วพอทำเพลงเดียวเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำแต่ถ้าทำเป็นอัลบั้มมันต้องวางคอนเซปต์ก่อนว่าเฮ้ยพ็อปหรือพ็อปร็อกหรือจะเป็นอัลเทอร์เนทีฟหรือจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นแจ๊สอย่างตอนทำกับกบสาวนิชเนี่ยเราดีไซน์กันเลยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นแจ๊สตอนอัลบั้มมาแซนวีนัสนี่คือตั้งใจว่าเป็นแจ๊สแล้วก็วิธีการร้องก็จะไม่ได้ร้องคู่กันที่มันจะมีทั้งประสานลายประสานด้วยทั้งเขาเรียกเคาน์เตอร์ร้องสวนกันคนละเนื้ออะไรเงี้ยมันก็จะมีการออกแบบแต่ละอัลบั้มมันก็เลยผมคิดว่ามันน่าจะสนุกกว่าได้คิดเยอะกว่าด้วยความที่พี่กบเราใช้คำว่าเป็นผู้ชายผมผู้ชายด้วยเราถามกันไม่น่าเกลียดพี่กบปีนี้อายุเท่าไหร่โทษทีโอ๊ยไม่เป็นไร59โอ้ปีหน้าได้600แล้ว เขาจะปรับลงหรือจะปรับขึ้นยังไม่รู้เลยนะโอ๊ยปรับลงคงไม่ปรับหรอกว่า600ใช้ไงหมดผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าพี่กบโตมาแบบนี้ปีนี้59แต่เวลาพี่กบอยู่ในโพสิชันของพิธีกร The Voice พี่กบดูยุคนี้มากเลยนะดูแบบคุยกับเด็กคุยกับผู้เข้าแข่งขันหรือวิธีการอะไรอย่างเงี้ยมันปรับตัวไหมพี่ตัวพี่มันไม่ต้องปรับหรอกก็คือเรามีหลานเราเห็นหลานเราก็เห็นการเจริญเติบโตของเขาพอโตขึ้นเป็นยังไงเขาก็จะมีคือเด็กๆบางคนนี่แบบคือรักพ่อรักแม่โอ้กอดกันเด็กผู้ชายนะครับจนนึกว่าโตขึ้นมันก็คงจะเป็นแบบเนี้ยจะเปล่าเลยพอโตขึ้นฟุบไปอีกแบบนึงเลยซึ่งเฮ้ยออกจากบ้านมาอยู่คอนโดละเฮ้ยไลน์ออกจากงานแล้วไปขายของออนไลน์เฮ้ยแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาแล้วก็เขาก็จะมีวิธีคิดอะไรที่มันไม่น่าเชื่อที่มันแบบเหลือเชื่อเลยโดยซ้ำไปและตัวพี่ก็ต้องปรับตัวตามกับเด็กยุคนี้ด้วยเหมือนกันเราไม่ได้ปรับเราเข้าใจต้องใช้คำนี้เราเปิดใจรับแบบสิ่งที่เขาคิดมากกว่าแต่คือทุกอย่างมันดันอยู่ในกรอบซึ่งไม่มีอะไรผิดเลยแต่มันเหนือความคาดหมายของเราไปมากเท่านั้นเองพี่กบไป
ไปร่วมงานกับ The Voice Thailand ได้ยังไงครับในการเป็นพิธีกรจริงๆคือเจ้าของรายการซึ่งตอนนั้นคือ True พี่โอใหญ่เขาไม่รู้จักพี่กบทรงสิทธิ์ด้วยซ้ำไปตอนแรกไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเราเลยเจ้าของนะเจ้าของรายการไม่รู้จักเพราะว่าช่วงที่เราออกเทปหรืออะไรเนี่ยเขาไปอยู่เมืองนอกเขาไปเรียนเมืองนอกเสร็จแล้วเนี่ยคนติดต่อจริงๆคือสังบริษัทโต๊ะกลมที่เป็นผู้ผลิตรายการครับเป็นโปรดักชันเขาเป็นคนติดต่อเราแล้วก็มีน้องเอกมือขวาแล้วมาคุยกันแล้วก็ตอนแรกเราก็ยังไม่คิดไม่ถึงว่าเฮ้ย The Voice ในประเทศไทยแล้วมันจะได้ไหมพี่กบเคยดู The Voice เมืองนอกดูใช่ไหมฮะโหเขาโคตรเก่งเลยไงครับเราดูแล้วเราก็คนไทยจะเก่งกันได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ในที่สุดแล้วโอ้โหมันว้าวมากว้าวแบบเด็กไทยเก่งมากๆคือสมัยเรามันไม่มีมหาวิทยาลัยไหนสอนครับเต็มที่ก็จุฬาก็มีคุรุนี่มันก็ครอบจักรวาลไปหมดเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งนักร้องครับอยู่คุรุเนี่ยคุรุศาสตร์เนี่ยซึ่งแต่ในสมัยที่ The Voice เริ่มเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยมีคณะดุริยางคศิลป์เกือบทุกมหาวิทยาลัยทั้งรังสิตทั้งศิลปากรทั้งมหิดลคือผลิตเด็กออกมาเต็มตลาดไปหมดครับเยอะมากๆเราถึงว่าคนมันเยอะนะปีหนึ่งเด็กจบออกมาเนี่ยรวมทุกมหาลัยมันคงหลายพันอยู่แล้วมันกี่ปีแล้วอะใช่ไหมมันต้องเป็นหมื่นคนน่ะแล้วครีมมันจะไม่มีเลยเหรอมันต้องมีและในที่สุด The Voice มันก็เกิดแต่ว่าถามว่าเหตุผลที่เขาเลือกเราน่าจะเป็นการที่เราเคยเป็นพิธีกรมาบ้างครับเราเคยเป็นนักร้องไม่เคยเป็นเราเป็นนักร้องเราก็มีความเข้าใจทางด้านดนตรีบ้างครับแล้วข้อสำคัญคือพิธีกรเนี่ยพาร์ทส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้อง Family Room เป็นห้องที่คอยเชียร์ก็คือดูแลผู้ปกครองนั่นแหละผู้ปกครองเพื่อนฝูงหรืออะไรคอยทั้งเชียร์คอยทั้งปลอบด้วยคาแรคเตอร์แบบนี้เรามันคงอบอุ่นมั้งเห็นไหมหรือเปล่าไม่รู้ความยากในการเป็นพิธีกร The Voice ของพี่กบคืออะไรยืนฮะปวดเข่าเงี้ยเหรอคุณคิดดู Blind Audition ถ่าย4 วันครับแล้วมันถ่ายเหมือนถ่ายทอดสดเลยนะคือรายการนี้อยากจะบอกอันหนึ่งว่าไม่ใช่การอัดเทปมันคือการอัดเทปแต่วิธีการอัดเทปมันเหมือนไลฟ์เหมือนถ่ายทอดสดเลยพลาดไม่ได้เพราะนั้นทุกคนจะตื่นเต้นมากเช่นผู้เข้าแข่งขันคนที่1มาสัมภาษณ์ข้างเวทีคนที่1ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีคนที่2มาสัมภาษณ์ข้างเวทีคนที่1โดนเลือกไม่เลือกลงมาเสร็จปั๊บก็จะมาสัมภาษณ์ไอ้คนที่2ก็จะขึ้นไปคนที่3มานี่ถ่ายเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วมันเร็วคือมันคอนติเนียคิวแบบเรียลเลยแล้วก็ไม่มีเทคไม่มีเทคคือกล้องเรคคอร์ดยาวอย่างเงี้ยเหรอครับผิดคือผิดผิดผมกำลังจะถามว่า The Voice real ไหมคือ real คือการถ่ายทำเหมือนถ่ายทอดสดเลยเพราะฉะนั้นไม่มีเทคพอไม่มีเทคแล้วเนี่ยคนผู้แข่งขันมันจะตื่นเต้นมากกว่าปกติเพราะว่ามันผิดไม่ได้จริงๆผมเคยคุยกับพี่โอที่เนี้ยเล่าเรื่อง The Voice ตอนนั้นพี่โอก็เล่าอะไรประมาณเนี้ยไม่เชื่อต้องมาถามพี่กบจริงยืนยันความเรียลก่อนมันเรียลจริงๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเหมือนการถ่ายทอดสดผู้เข้าแข่งขันก็จะตื่นเต้นมากกว่าปกติบางคนก็มีพลาดบ้างบางคนก็ไม่พลาดเลยหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้แต่ที่บอกว่ายืนนานเนี่ย Blind Audition เนี่ยก็ลองคิดดูว่าคู่คนหนึ่งผู้เข้าแข่งขัน1คนขึ้นไปร้องใช้เวลาก็ประมาณนะตรงแถวๆนี้ประมาณ5 นาทีอันนี้5 นาทีโดยที่ยังไม่หันนะถ้าไม่หันเนี่ยมันก็ประมาณนี้5 นาที10 นาทีไม่เกินแต่ถ้าหัน4 คนล่ะหัน4 คนแล้วทุกคนจะต้องแย่งดึงตัวเข้ามาอยู่ในทีมมันจะมี conversation มีการ convince มีต่างๆนั้นต่ำๆพอหัน4 คนปั๊บรู้ชะตาชีวิตมีครึ่งชั่วโมงกูยืนอีกแล้ว แล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ90 คนไม่90 คนนี้ทั้งหมดนะฮะปกติก็จะถ่ายกัน3 วันหรือ4 วันอะไรอย่างเงี้ยก็จะยืนทั้งวันยืนปีแรกนี่จำได้เลยใส่รองเท้าหนังเพราะพิธีกรมันก็ควรจะใส่รองเท้าหนังให้เกียรติน้อยวันที่2เท่านั้นแหละไปถอยรองเท้าผ้าใบมาเลย
ไม่ไหวแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็มันเห็นเท้านิดเดียวมันแล้วจริงๆไอ้ Family Room ก็เห็นว่าแวบต่อคนเนี่ยเห็นประมาณไม่ถึง5 วิอ่ะ5 วิบ้างถ้ามันมีโมเมนต์อะไรเจ๋งๆก็อาจจะ10 วิ20 วิซึ่งมันไม่ได้เยอะเลยแต่ต้องอยู่ แต่ต้องยืนแต่มีบางปีนะฮะตอนไอ้ออสตามีเก้าอี้ให้นั่งเมื่อไม่นานมานี้ใช่แต่จริงๆแล้วคือการดูการลุ้นในห้อง Family Room มันก็ควรจะยืนแหละพอเปรียบเทียบในยุคที่พี่กบตอนเป็นศิลปินแรกๆนักร้องศิลปินยุคนี้เนี่ยเขาแตกต่างจากยุคเรายังไงพี่กบพี่ว่าเขาเก่งอันนี้คือต้องชื่นชมเด็กสมัยใหม่เขาและส่วนใหญ่เขาเรียนมาจริงๆคือเขามีมหาวิทยาลัยให้ศึกษาจริงๆบางคนเอก Voice จากมหิดลนู่นนั่นนี่ครับแล้วก็ Voice ไม่ใช่มีแค่คลาสสิกมันมีมิวสิควลมันมีแจ๊สมันมีหลากหลายแนวแต่เด็กยุคนี้เก่งแล้วเดี๋ยวเราว่าเก่งจริงๆแล้วก็มีเวทีเยอะครับเวทีในการประกวดเนี่ยเยอะมากแต่รุ่นเราเนี่ยถ้านักร้องจริงๆก็จะมีแสบปรากฏการณ์ถ้าเป็นวงก็มีโคกมิวสิกอวอร์ดก็มีอยู่แค่นี้ตอนยุคพี่กบออกอัลบั้มแรกครับมาจากเส้นทางไหนครับพี่กบมาจากละครนะมันดวงมากๆเลยคือจริงๆเราไม่มีความคิดว่าจะเป็นนักแสดงมาก่อนตั้งแต่เด็กจนโตจนแบบเรียนมหาลัยเราก็ไม่เคยคิดเรื่องพระเอกอะไรไม่มีอยู่ในหัวเลยเราเล่นดนตรีเราอยู่วงประสานเสียงตั้งแต่ประถมที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็ทุกโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคริสต์ก็จะมีนักร้องในโบสถ์2 ปี3 ปีเต็มพอม.1ปั๊บเริ่มวัยรุ่นละเราก็แหมในโบสถ์ไม่เอาแหละครับ เราก็รวมเป็นวงขึ้นมาก็มีนักดนตรีก็เซตเป็นวงขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นดนตรีด้วยกันมาตลอดครับจนจบม.6 หลังจากจบม.6 แล้วแยกย้ายละอันนี้หมายถึงว่าตอนที่ช่วงมัธยมอ่ะวงที่พี่กบเล่นเนี่ยเล่นในงานโรงเรียนเล่นทั้งงานโรงเรียนแล้วก็งานแฟร์ไปเล่นที่ศิลปากรงานแฟงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเดินก็เหมือนตระเวนสายเดินสายเล่นแต่พอจบม.6 แยกย้ายเพราะต่างคนก็ต่างออกไปอยู่กันคนมหาวิทยาลัยแล้วตอนนั้นพี่กบมีเป้ากับการเป็นนักร้องไหมฮะมีเคยไปออดิชั่นจำได้เลยว่าพี่อุกิจพลังกูลตอนนั้นท่านเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แถวอยู่ RS ครับแล้วเราไปแต่จริงๆก็คือไปคนเดียวแหละแล้วก็เราก็ร้องให้เขาดูนู่นนั่นดีเสร็จเขาบอกแต่เอาคนเดียวนะไม่เอาเป็นวงหมายถึงพี่กบไปเป็นวงเราอยากได้เป็นวงแล้วเราก็ไม่เอาคือช่วงรักเพื่อนเนี่ยครับวัยรุ่นรักเพื่อนไม่เอาเลยไม่ออกก็ได้แสดงว่าตอนนั้นเขาจะเอาพี่กบใช่แต่ขอคนเดียวนะวงไม่เอาใช่แต่พี่กบก็เลยแบบไม่เอาไปเลยก็ปฏิเสธไปเพราะว่ารักเพื่อนใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ดำเนินชีวิตปกติจนกระทั่งที่บ้านล้มละลายก็เลยไปเปิดผับกับพี่ชายคนโตพอเปิดผับเสร็จแล้วผับในอาคารนั้นมันมีแต่ผับแล้วก็มีข้างบนจะมีผับอยู่1ผับซึ่งหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหุ้นด้วยแกก็เดินสายเหมือนเดินเป็นแมวมองแหละดูไปทั่วว่าใครหน้าตายังไงอะไรยังไงแล้วตอนนั้นเขาหานักแสดงที่จะมาเล่นเป็นน้องชายพี่ตัวสลันยูวงกระจ่างซึ่งตอนนั้นพี่ตัวผมยาวแล้วเราก็ผมยาวเคยมีช่วงผมยาวแต่แบบสวนยาวลากไซนะซึ่งตอนนั้นเขาฮิตกันเราก็ไว้ทรงเดียวกันเลยแล้วตัวเราก็ใหญ่ตัวพี่ตัวใหญ่กว่านี้อีกเรา180พี่ตัวประมาณสัก187อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นน้องชายมันก็ดูค่อนข้างได้เขาก็เลยเรียกไปแคสแล้วในที่สุดก็ได้แต่ก็ต้องเรียนอีกประมาณ 3-4 เดือนถึงจะได้เล่นละครเรื่องนั้นคือเรื่อง The Pub มีอาจจะไม่ค่อยได้ยินเพราะมันออนแอร์อยู่ประมาณสัก9 ตอนแล้วก็หายไปแล้วมันอยู่ตอนดึกด้วยแหละดึกวันรู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดวัน4 ทุ่มวันอาทิตย์ช่อง 7อันนั้นคือเรื่องแรกของพี่กบแต่ acting พี่ก็ไม่เคยเรียนมาก็ไปเรียนกับหม่อมเลย 3-4 เดือนแล้วหม่อมตอนนั้นหม่อมเขาก็จะทำละครเวทีอยู่ที่มนเทียนแล้วไอ้ร้านเราก็อยู่ศรีลมมันก็ใกล้ๆไปมาแล้วไปกับทุกวันก็เข้มข้นพอสมควรแล้วตอนนั้นเรียนพร้อมกับคุณสินใจเรียนพร้อมกับคุณชัดชัยเรียนพร้อมกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้เรียนกับรุ่นใหญ่ด้วยโอ้ยไม่ครับพี่กบก็รุ่นใหญ่ครับพี่ เราตอนนั้นสิ โอเค เราตอนนั้นโอ้โหเราตอนนั้นเราถือว่าโหเล่นกับพี่ตัวคนเดียวก็สั่นแล้วพี่ตัวก็เล่นมาตั้งนานเป็นแบบเป็นยอดฝีมืออยู่แล้วอะเล่นแค่เล่นเป็นน้องพี่ตัวก็ตายแล้วแต่เนี้ยแขกรับเชิญตอนแรกที่อยู่ในละครจริงๆคือไอ้2 คนเนี้ยกลับไปจากเมืองนอกแล้วก็จะทำนู่นทำนี่แล้วก็เดินไปเห็นผับอันหนึ่งซึ่งชอบมากแต่มันล้างไม่มีใครทำแล้วก็เจ้าของผับเนี่ยจะขายซึ่งตอนแรกเจ้าของผับคือคุณสมบัติเมธานีโหอาแอดต้องเป็นอาแอดแล้วแกติดอะไรหรือไม่สบายหรือติดอะไรกับทันหันมาไม่ได้คนที่มาแทนคือคุณชลัดเฟื่องอารมณ์มันแบบมันเนี่ยเหมือนธรรมชาติจัดสรรไงไม่รู้อ่ะก็กลายโอเคกลายเป็นพี่แต้มมาตอนที่1ของละครเรื่องเดอะพับต้องเล่นเพลง Desperado ของ The Eagles ซึ่งก็เล่นไปร้องไปพี่แต้มเขาได้ยินเขาก็เลยบอกไปออกเทปกันไหมมันบังเอิญผมเนี่ยเอาจริงๆนะผมเคยมีโอกาสเจอพี่แต้มหลายครั้งแล้วก็เคยมีโอกาสได้คุยผลงานอะไรแกนะแต่หลังๆเนี่ยผมจะได้ยินกับการปลุกปั้นศิลปินจากฝีมือของอาแต้มเยอะมากนะใช่ครับพี่มิ้นท์มารีวันนี้ก็อาแต้มถูกต้องครับเฮ้ยแล้วอัลบั้มนั้นผมอยากขอคุยเพิ่มนิดนึงอัลบั้มนู้นน่ะชลัดมารีวันน่ะครับอัดเสียงที่นิวยอร์กใช่พี่มิ้นท์เล่าให้ฟังแล้วก็ลาลี่คาร์ตันเป็นโซโล่สุดยอดถ้าใครไปหาฟังได้ลองไปหาฟังอีกทีแล้วก็ล่าสุดผมมีโอกาสได้คุยกับอารยารถไฟดนตรีก็เล่าให้ผมฟังว่าทำอัลบั้มกับอาแต้มใช่ใช่แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยอยู่รถไฟดนตรีใช่แล้วก็บอกว่าเจ๊งสนิทเลยครับโทษและอัลบั้มแรกที่ทำกับพี่แต้มเผื่อใจไว้ให้กันสักหน่อยเผื่อเจ๊งไว้ให้กันสักหน่อยเหมือนกันไม่แต่อารยะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยคือด้วยเพลงด้วยสไตล์อาแต้มเนี่ยเหมือนกับยังไม่มีใครฟังมันล้ำยุคอ่ะถูกพี่แต้มถ้าว่ากันตรงๆเป็นป๊อปแจ๊สในช่วงแรกออกจะแจ๊สเข้มๆด้วยซ้ำไปแล้วทีมดนตรีทีมนี้นี่ขนาดใส่ไม่หมดนะยังออกมาขนาดนี้แต่ในฐานะนักดนตรีนักร้องเนี่ยเราจะชอบมากแต่มันก็จะกลายเป็นคนกลุ่มเล็กๆในประเทศซึ่งมันไม่เหมือนกับสาวๆอ่ะใช่ป่ะคือเพลงพี่แต้มก็ล้ำไปอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ดังคือคนจะบอกว่าแบบถ้ายุคนั้นแล้วใครไปร้านเทปแล้วถามหาเทปอาแต้มเนี่ยแปลว่าเทสดีแล้วเราอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วก็จะมีคนอย่างนี้อยู่ประมาณชลัดปานศักดิ์เพิร์ดฮาร์ดชุดแรกๆก็เป็นก็ไม่ดังแต่มันจะดังในหมู่คนฟังดนตรีจริงๆครับอะไรทำนองนั้นแล้วอาแต้มฟัง Desperado ที่พี่กบเล่นในการถ่ายละครชวนปุ๊บไปเลย ไปเลยไม่มีอิดออดใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนั้นก็โตแล้วก็ไม่ต้องรักเพื่อนแล้ว ก็เลยไปแล้วก็แหมไอดอลศิลปินในดวงใจเราอะต้องไปอยู่แล้วโอ้โหทีมทำดนตรีทีมนี้พลเทพสุวรรณบุญฮะต้องทำอาตุลพี่ตุลซึ่งทีมนี้ด้วยอ่ะเราฟังผลงานเขามาทั้งหมดทั้งวิยดาทั้งผุดสัชชาทั้งมาลีวันคือทีมนี้ทำดนตรีอ่ะต้องไปแสดงว่าจริงๆแล้วละครกับเพลงของพี่กบเนี่ยก็มาใกล้ๆกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าจะว่าไปแล้วก็พอออกกำลังทำระหว่างทางที่กำลังทำอัลบั้มนี้เราก็ทำงานอยู่กับหม่อมน้อยก็เลยมาคุยกับทางคนทำเทปเนี่ยทำหนังด้วยไหมกลายเป็นหนังเพลงนะคุณเผื่อใจไว้ให้กันสักหน่อยยังมีอยู่ใน YouTube นะฮะลองไปหาดูได้เพราะอัลบั้มแรกของพี่กบคือเผื่อใจไว้เป็นภาพยนตร์ก็ชื่อเดียวกันเผื่อใจไว้ให้กันสักหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เอาเพลงในอัลบั้มนี้เอาไปใส่เหมือนหนังเพลงสมัยใหม่เลยโอ้มันเจ๊งทั้งคู่เลย ไม่กำลังจะถามว่าผมไม่ทันเลยจะถามว่ามันฮิตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ฮิตเทปตอนนั้นขอโทษพี่กบโอ้ยห้ามอารมณ์ไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วฮาดีก็เผื่อใจไว้เนี่ยออกกับ Soundscale บริษัทที่ทำเนี่ยก็คือ Soundscale ผมก็ทำ Soundscale เขาพังพอออกผมสักพักหนึ่งเขาก็ปิดแล้วเผื่อใจไว้ก็เหมือนกันภูมิทรัพย์โปรดักชั่นครับก็
เข้าโรงได้ไม่แน่ใจรู้สึกจะ3 วัน เข้าโรง3 วัน แล้วก็ถอดออกเนี่ย เขา เหร ก็ อ ถอดออกมันคงล้ำไปอ่ะหนังเพลงนะพศนั้นอ่ะเขาก็เลยแล้วในที่สุดพูนซับโปรดักชั่นก็ปิดตัวไป อ๋อทั้งค่ายหนังค่ายเพลง ใช่ จากโปรเจกต์เผื่อใจไว้ อันที่2นะครับ ฝืนใจทำอัลบั้ม2ก็ทำกับกลุ่มเดิมกับพี่ ครับ ต๋ำนี่แหละแล้วก็เอาไปเสนอตอนนั้นบริษัทเครียเทีย ตอนนั้นดัง ซึ่งตอนนั้นก็มีพี่อุ้ยอยู่นั่นมีเฉลียงรู้สึกก็จะอยู่นั่นนะครับ แล้วก็มีพี่ปั่นอยู่เครียเทียตัดแผ่นอะไรเรียบร้อยกำลังจะส่งสถานีวิทยุแล้ว ไปซ้อมคอนเสิร์ตกับตอนนั้นเขาออก System ครับ 4 วง System 4 ที่มีพี่น็อต แล้วก็พี่เบิร์ด ครับ เบิร์ดกับฮาร์ดอะแต่พี่ไม่มีพี่ฮาร์ดชื่อวง System 4 ไปซ้อมดนตรีแล้ว จะไปออกคอนเสิร์ตกับเขาในฐานะตัวแถมเคลียร์เทียปิดเว้ย 3 บริษัทผ่านไปปิดใส่เราเฉยๆเลยก็ไม่ได้ออก คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำไงละก็ในที่สุดก็ทางห้องอัดนั่นแหละ คือนักร้องในสังกัดก็เยอะอยู่ เขาก็เลยยกทั้งหมดเนี่ยทั้งนักร้องนักดนตรีไปด้วยไปแกรมมี่เพราะว่าแกรมมี่เอาเข้าจริงๆแกรมมี่ไม่ขาดสิ่งนี้อยู่ ขาดคนทำเพลงฟัง ครับ เพราะตอนนั้นเขาทำแบบเพลงฮิตทั้งนั้นเลยไงเพลงเร็วเพลงร็อกหรืออะไรเงี้ยทางด้านของเพลงฟังจะมีไม่ค่อยเยอะ ครับ ในที่สุดก็ไปอยู่แกรมมี่แล้วก็ในที่สุดเขาก็เรียกทีมที่ทำพวกเมนสตรีมพวกป๊อปทั้งหลายร็อกทั้งหลายเนี่ยว่า ครับ ทีม A และส่วนพวกเราเนี่ยทีม B เหมือนลูกเมียน้อยกากาย ลูกคนที่2ลูกคนรอง ลูกคนรอง ลูกคนรอง ไม่หรอกแต่เขาก็เรียกอย่างนี้จริง อ่า ๆซึ่งเราก็เข้าใจได้ด้วย คน ครับ ที่อยู่ในนี้ก็เข้าใจกันว่าเฮ้ยเพลงฟังแล้วเพลงฟังธรรมชาติของเพลงฟังมันก็คือขายได้ไม่เยอะ ยอดการขายมันก็จะประมาณสัก300,000 400,000 200,000 กว่า ครับ อะไรประมาณนั้น ซึ่งผิดกับทางนู้นเลยทีม A นี้ส่วนใหญ่ก็ล้านตลับ ทะลุตูมแต่ตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยไอ้ทีมเนี้ยรับใช้แกรมมี่เยอะที่สุด งานหลวงงานอะไรต่างๆนานาใครจะเอาอำพลลำพูนไปงานหลวงใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ ครับ ไอ้ทีมนี้แหละนำโดยคุณนันทิดา แล้วก็ถ้าผู้ชายก็คุณชลัดเฟื่องอารมณ์ ครับ ตอนหลังๆนี่กลายเป็นพี่หมดละ งานหลวง เพราะจำได้ว่าถ้าสมัยก่อนก็คือนอกจากอัลบั้มเดี่ยวเวลาเราจะเห็นโปรเจกต์พิเศษจะเห็นพี่กบเยอะเนอะพวกแบบโปรเจกต์งานแบบอย่างเงี้ย มันก็คือเขาเรียกอะไรเป็นพ่อบ้านแกรมมี่ แล้วซึ่งตอนนั้นหมายถึงว่าพอทั้งทีมพี่ๆเขาโยกไปอยู่แกรมมี่แปลว่าโปรเจกต์ของพี่กบก็ถูกโยกไปด้วย ใช่ถูกต้องก็คืออัลบั้มวันใสๆนั่นเอง แต่ว่าเอาไปเปลี่ยนเนื้อหมดเลย คือตอนนั้นพี่ดีเขาก็ดูแลเรื่องเนื้อของทั้งหมดนะฮะก็เอาเพลงทั้งหมดไปให้เขาฟังเขาก็บอกว่าอันนี้ดีละเพลงนี้โอเควันใสๆโอเคแล้วไปเปลี่ยน arrangement นิดหน่อยแล้วก็พี่เต๋อด้วยแล้วก็อย่างเพลงปาฏิหาริย์เนี่ยเขาซื้อเมโลดี้ทั้งหมดแต่จริงๆไม่ใช่ชื่อเพลงปาฏิหาริย์เพลงนั้นเนื้อหาคล้ายๆกันแต่ว่าพี่ดีก็แบบเฮ้ยเอาลองไปเปลี่ยนเนื้อดูสิซึ่งพี่เขาก็เลยคนที่เขียนเพลงพี่ก๊อฟเขาก็เลยเอาไปแก้ก็เลยกลายเป็นปาฏิหาริย์ก่อนมันจะมาเปลี่ยนเนื้อเป็นปาฏิหาริย์มันคือเพลงประมาณไหนครับพี่ ประมาณก็คือคล้ายๆกันแต่ว่ารักผู้หญิง2 คนไม่อยากจะเลือกใครต่างก็เป็นชีวันอยู่วอนเธอให้รู้ใจมันมงมน จำได้ ยอมเสียใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่กลับกันพอมาเป็นปาฏิหาริย์ก็คือชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วน่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใครแต่ในตอนสุดท้ายก็จะบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคำนี้ยังอยู่ฮะตอนก่อนที่จะเปลี่ยนเนื้อเป็นปาฏิหาริย์ชื่อเพลงว่าอะไรครับจำชื่อไม่ได้ยังไม่มีชื่อคือไม่ใช่จำชื่อไม่ได้มันยังไม่มีชื่อคือการทำเพลงแต่ละเพลงมันต้องเสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคุยกับครีเอทีฟแล้วตั้งชื่อเพลงกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่วันใสๆเนี่ยมาตั้งแต่ครีเอทีฟเลยใช่ผมชอบเพลงนี้มากนะเอาจริงๆฟ้าใสแดดเปิดทุกเช้าตอนแบบตื่นนอนแล้วแบบดีมากไม่แล้วมันไม่น่าเชื่อว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพลงล็อกของทุกอัลบั้มต้องมีคือเพลงรักโลกเดย์คือดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วทุกอัลบั้มจะมีอยู่1 เพลงบังคับเลยของแต่ละคนในตอนนู้นใช่แล้วมันเป็นเพลงที่ไม่โปรโมทมีไว้กันหมา มีไว้
เป็นคอนเซปต์ที่ต้องมีแล้วอย่าลืมว่าการมี่ทำเอิร์ธเดย์ด้วยครับมันก็เลยต้องมีแล้วจะไม่โปรโมทแต่เขาเอามาโปรโมทพี่เป็นเพลงแรกคือเขาน่าจะอยากจะล้างจับตะกร้าล้างน้ำจับตัดผมเลยนะจับผมยาวๆนะครับจับผมยาวๆตัดด้วยตัดรองทรงเลยคือเหมือนเขาตั้งใจว่าจะล้างไอ้ภาพเก่าๆที่คุณเป็นป๊อปร็อกหรืออะไรสภากีตาร์โซโล่ครับเขาคงล้างแล้วเป็นกบใสๆแล้วกันก็เลยกลายเป็นตั้งแต่วันนั้นก็จบชีวิตชาวล็อกซึ่งตอนอัลบั้มเผื่อใจไว้เนี่ยผมยาวแล้วดนตรีก็คือป๊อปร็อกแต่ปิดตัวไป2 บริษัทเลยนะ3เลยค่ายเพลงค่ายหนัง1แล้วก็เพื่อนบอกว่าถ้ามึงย้ายไปอยู่แกรมมี่แล้วแกรมมี่เขาเจ๊งเนี่ยกูจะไหว้มึง ไม่เจ๊งแต่กลายเป็นว่าอัลบั้มนี้ของพี่กบแจ้งเกิดเลยก็เขาเหมือนเขาเรียกอะไรก็อย่างที่บอกอะจับใส่ตะกร้าล้างน้ำแล้วก็มันก็ดันมีเพลงอย่างเงี้ยแล้วก็ปาฏิหาริย์จริงๆก็ไม่ดังนะออกมาปีแรกเฉยๆมาดังสักปีที่2อะไรอย่างเงี้ยตามหลังมาทั้งที่โปรโมทไปปีที่แล้วไม่รู้เหมือนกันคือทุกคนยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมมันเพิ่งมาดังหรือมันผิดศีลธรรมก็ไม่รู้เพลงก็เป็นไปได้แล้วก็สังคมค่อยๆเปิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผ่านไป2 ปีมันก็เลยดังขึ้นมาเวลาคนจะไปจีบคนที่มีเจ้าของแล้วเขามักจะใช้เพลงนี้เลยใช่แล้วก็หลายๆคนที่แต่งงานกันได้ก็เจอหน้าเราก็จะบอกว่าผมแต่งงานได้เพราะเพลงพี่แรกๆก็ดีใจหลังๆก็มึงมาแย่งใครมาใช่ไหมพอคิดไปดีๆแล้วเอ๊ะทำไมมึงแต่งงานเพราะเพลงกูเพลงนี้วะแล้วก็มีคนคือในเนื้อเพลงในพวกคาราโอเกะบางอันก็ผิดนะจะไม่ยอมให้เราคลาดกันอันนี้คือถูกแต่ส่วนใหญ่จะเขียนว่าจะไม่ยอมให้เราพรากกันแล้วก็จะมีคนร้องผิดระหว่างพรากกับคลาดถ้าคลาดอันที่ถูกต้องเนี่ยก็คือไม่เจอกันจะไม่ยอมให้เราคลาดกันแต่ถ้าไม่ยอมให้เราพรากกันมันคืออยู่ด้วยกันแล้วจากกันมันคือได้กันแล้วผมร้องอะไรวะมันผิดนะมันผิดถ้าพรากนี่แสดงว่าได้กันแล้วแสดงว่าถ้าเนื้อเพลงที่ถูกต้องจะไม่ยอมให้เราคลาดกันคลาดกันไปในคอนเสิร์ตร้องคลาดนะครับในคอนเสิร์ตอย่าไปพรากนะแล้วก็เนื้อเพลงหลายๆที่ผิดจริงๆแต่อัลบั้มเนี้ยครับพี่กบพอมันต้องตัดผมปรับลุคเปลี่ยนคาแรคเตอร์แนวเพลงเปลี่ยนฝืนตัวเองไหมครับก็มันมีความฝืนอยู่ในแง่ที่เราเป็นนักดนตรีมาแล้วเราเคยเล่นแบบร็อกมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ณวันนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนไหมโตขึ้นแล้วหรืออะไรแล้วก็มันบังเอิญหรือฟ้าตั้งใจไม่รู้ออกปี33หรือกระต่ายปลีแล้วก็34ได้มาเล่น3 หนุ่ม3 มุมเป็นพี่ใหญ่เลยมันไปด้วยกันหมดเลย3 หนุ่ม3 มุมเป็นพี่ใหญ่แก่หัวโบราณขี้เหนียวขี้บ่นครับประมาณว่าคุณยายเลี้ยงมาก็เหมือนคุณยายมากจูจี้เจ้าระเบียบอะไรต่างๆบวกกับวันใสๆโอ้อันนี้สนิทเสริมกันเนาะอันนี้สนิทเลยชีวิตชาวล็อกจบจริงๆคันนี้ตายกูกลับไปไม่ได้แล้วไม่มีที่ยูเทิร์นไม่มีวงแหวนไม่มีก็คือไปแล้วไปรับเลยคันนี้แล้วละคร3 หนุ่ม3 มุมเล่นเป็นผู้จัดการแบงค์ฝ่ายสินเชื่อฝ่ายสินเชื่อด้วยนะแล้วก็ต้องขี้งกขี้ทวงด้วยแล้วก็ต้องดูแลน้องๆแล้วตอนนั้นอายุ24อายุ24แต่เล่นเหมือนคนอายุ30กว่าก็คือแก่ตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะแล้วก็มันก็เลยเอื้อไปกับเพลงฟังเพลงอบอุ่นเพลงที่แบบก็เลยจบคนที่แบบเปลี่ยนคาแรคเตอร์พี่กบแล้วมองว่ากบต้องแบบนี้ไปตัดผมทำคือใครครับก็คงช่วยกันนะในที่ประชุมพี่เล็กบุษบาด้วยนู่นนั่นนี่ด้วยแล้วก็แต่ว่าอันหนึ่งที่แบบ
จำได้เลยพี่เล็กบุษบาเคยพูดว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกแกเนี่ยไอ้พวกเพลงฟังเนี่ยมันเป็นน้ำซึมบ่อทรายมันจะไปของมันเรื่อยๆครับแต่วันหนึ่งมันจะเห็นแล้วมันก็มันก็ซึมมันซึมมาจะ40 ปีแล้วเนี่ยใช่ซึมจนง่วงแต่เพลงที่ดังที่สุดน่าจะก็คือปาฏิหาริย์นี่แหละแต่จริงๆอัลบั้มนี้ก็มีหลายเพลงปาฏิหาริย์ดังสุดทั้งชีวิตเนี่ยแหละปาฏิหาริย์ดังสุดอุ้ยขีดเส้นใต้ล่ะมันสูสีนะพี่โกบจริงๆถ้าขีดเส้นใต้ไม่ได้การช่วยเหลือโดย The Voice เนี่ยถ้าไม่เคยร้องใน The Voice เลยนะปาฏิหาริย์นำมาตลอดทางไม่น่าเชื่อพี่กบคิดเองหรือเปล่าดูจากยอดวิวใน YouTube แฟนเพลงพี่กบอาจจะยังไม่ได้ดู YouTube ดูมันไหลคือเอางี้ดีกว่า2 เพลงเนี้ยมันยังทำงานอยู่เลยนะมันยังเดินอยู่ทุกวันอย่างดีเยี่ยมมันไปของมันเรื่อยๆปีละ100,000 200,000 300,000แล้วแต่พอจริงๆปาฏิหาริย์มันจะนำมันอยู่ตลอดนำอยู่ประมาณล้านวิวจนกระทั่งมีอยู่ตอนหนึ่งของ The Voice ที่ได้ร้องแล้วก็ไปตัดออกตรง end title ครับเหมือนเฉินหลงเหมือนหนังจบเฉินหลงจบหลงก็จะมีแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องพูดตรงๆว่าการตัดต่ออะไรเงี้ยเราไม่รู้ครับไปดูหนังด้วยซ้ำแล้วก็เดินไปจากโรงแล้วดูลายโอ้โหเป็นร้อยอะไรใครวะแล้วก็กดเขาเอามาตัดต่อเสร็จหลังจากนั้นขีดเส้นใต้ก็แซงปาฏิหาริย์ขึ้นไปนำอยู่ประมาณล้านกว่าวิวแล้วอันนั้นน่าจะผ่านมาประมาณ8 ปีครับทุกวันนี้ปาฏิหาริย์กลับมาแซงขีดเส้นใต้อยู่ประมาณ 3-4 แสนวิวแล้วเดี๋ยวมันจะนำห่างไปเรื่อยๆคอยดูคือเอางี้อันนี้พี่กบเขาพูดในมุมศิลปินแล้วกันแต่ในมุมคนฟังที่เป็นแฟนเพลง2 เพลงนี้ก่อนนะใช่ผมว่าโอเคถามว่าปาฏิหาริย์มันน่าจะมาแรงกว่าขีดเส้นใต้มันมาดังตอนหลังแต่ทำไมปาฏิหาริย์กลับไปแซงอีกครั้งผมว่าด้วยสตอรี่ใช่เพราะว่าปาฏิหาริย์มันน่าจะเป็นประสบการณ์ร่วมของคนที่หมู่มากกว่าใช่อกหักคนอกหักเหมือนขีดเส้นใต้มันเป็นเรื่องปกติใช่เป็นปกติใครๆก็ต้องเคยอกหักใช่ไหมมันไม่ซับซ้อนใช่มันชั้นเดียวแต่ขีดเส้นใต้ก็เพราะมากครับมันเพราะแต่มันชั้นเดียวไงปาฏิหาริย์นี่มันหลายชั้นกว่าห้ามใจเท่าไรห้ามใจ5 บาทผมจำได้อกหักวันอกหักก็จบไงครับแต่เวลาไปชอบคนมีเจ้าของมันทรมานกว่าไงแล้วก็ยังเห็นอยู่เนี่ยมันขยี้มันเห็นแล้วมันเห็นถ้าไม่เจอกันก็ไม่ว่าจะเจอกันอีกเนี่ยมันมีอีกเพลงหนึ่งอัลบั้มนี้ไหนๆได้พูดถึงเพลงฮิตเอาเพลงฮิตก็กันเนอะแต่ว่าเพลงหน้าบีผมไม่รู้ว่าพี่กบเขาเตรียมเพลงไหนไว้ในคอนเสิร์ตบ้างต้องไปตามดูเอาเองแต่ว่าเติมไม่เต็มเนี่ยเพลงเพราะมากอีกเพลงหนึ่งนะใช่ฮะแล้วก็มานะมันก็มาบางมาเบาๆไม่เบามาเยอะอยู่ยิ่งหลังๆผมไม่รู้ผมทำรายการเพลง contemporary มั้งผมทำนักประจนเพลงผมก็เลยจะได้ฟังเพลงนี้ก็เป็นอีก1 เพลงฮิตก็ถือว่าฮิตพอสมควรแต่หลังๆก็คือเวลานั่งดูแล้วก็ถามคนดูที่อายุใกล้เคียงกันจำได้ไหมเพลงนี้เพลงอะไรเขาก็จะตะโกนขึ้นมามีแรปๆออกมาบ้างว่าเติมใจให้กันก็เลยบอกว่าไปพี่มัมเฉยไม่ใช่มัมด้วยอันนี้กบไม่ใช่กล้องมันมีความจำผิดกันได้ซึ่งแล้วคนไว้นี้แล้วจะมีบางครั้งก็จะมีเติมน้ำมันอันนั้นกบไมโครเฮ้ยผมชอบว่ะก็ถือว่าโอเคกว่าตอนเผื่อใจไว้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็พอเจอ3 หนุ่มเข้าไปอีกก็อันเนี้ยโอเคก็ไปเรื่อยๆกับมันเลยก็กลายคือเปลี่ยนชีวิตกลายเป็นผู้ใหญ่ไปเลยคนก็นึกว่าเราประมาณ30อะไรเงี้ยแสดงว่าขนาดแต่งหน้าครั้งแรกในการเล่น3 หนุ่ม3 มุมช่างแต่งหน้ายังถามเลยว่าพี่กบรุ่นเดียวกับพี่แต้มหรือเปล่าคะเจอกันผมไม่เชื่อพี่กบก็เวอร์จริงๆเจอวันแรกช่างแต่งหน้าชื่อจิ๋มตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นพี่ฟ้าคำถามแรกเลยที่เขาถามผมว่ารุ่นเดียวกับพี่แต้มหรือเปล่าคะจบหมดซึ่งตอนนั้นเพิ่ง20 กว่าด้วย24หมดนี่ไงถูกปรับลุคไงก็ถึงบอกแต่แสดงว่าพออัลบั้มกบใสๆก่อนที่จะไปอัลบั้มถัดไปเนี่ยมันถูกแทรกมาด้วย3 หนุ่ม3 มุมถูกต้อง
คือตอนนั้นต้องบอกว่าสามหนุ่มสามมุมเป็นซิทคอมที่ปรากฏการณ์เหมือนกันนะ ปรากฏการณ์ ใช้คำนี้ บอกได้เลยว่าดังมาก แล้วสมัยก่อนเนี่ยการรับชมโทรทัศน์เนี่ย ครับ มันไม่มีรีรันคุณไม่ได้ดูคุณอดดูเลย แล้วคุณจะไม่ได้มีย้อนกลับมาดูได้อีก ครับ เพราะฉะนั้นในพศนั้นเนี่ยทุกคน5 โมงเย็นวันเสาร์จะต้องอยู่หน้าโทรทัศน์ และอยู่เป็นครอบครัวด้วยแล้วการดูไม่ใช่ดูสนุกแล้วก็จบแยกย้ายไม่ใช่ ทุกครอบครัวบอกเลยเหมือนกันว่าดูจบแล้วมันก็จะมีบางคนบางบ้านมันก็ดันมี3 คนเหมือนกันเลยบางบ้านอาจจะมีแค่2 หรือ 4อะไรเงี้ยเขาก็จะนั่งสอนลูกๆอย่าทำแบบเจ้าพี่นะครับอย่าบ่นเด็กมันก็อย่าบ่นแบบพี่เอกนะ อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดการตั้งคำถามเกิดการคุยกันเกิดขึ้นซึ่งมันดีอ่ะมันทำให้ครอบครัวเจอกันอยู่ด้วยกันใช่ใช่แล้วมันมีท็อปิกในการแลกเปลี่ยนมุมมองกัน ถูกต้องตอนมันก็จะมีความผิดพลาดของแต่ละคนกี่ปีครับตอนนั้นที่เดิน7 ปีครึ่งครับจริงๆ7 ปีครึ่งเป็นเวลาที่นานก็นานแหละแต่จะบอกว่าไม่ได้นานซะจนขนาดนั้นแต่มันทำไมกลายเป็นปรากฏการณ์ฮิตได้ขนาดนั้นแล้วเป็นภาพจำจนมาถึงวันนี้เหมือนกันนะครับพี่กบเป็นไปได้ว่ามันเป็นตัวแทนของคนในแต่ละวัยจริงๆอย่างเอกพลเนี่ยมันเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่หัวโบราณทศพลก็จะตัวแทนของคนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่เด็กจบเมืองนอกไอ้ตัวเล็กพีรพลก็เด็กที่ยังไม่จบจะขวาดีหรือจะซ้ายดีมันเป็นตัวแทนของแต่ละวัยเลยซึ่งมันมีในทุกบ้านมันเข้าไปอยู่ในทุกบ้านจริงๆแล้วก็เขาก็จะรีเลทคนนี้เหมือนพี่เอกคนในบ้านนะคนนี้แกเหมือนเจ้าพีอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการคุยกันเกิดขึ้นแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นละครครอบครัวมันก็เลยรักกันแต่จริงๆความดังเนี่ยผมว่าตอนนั้นมันไม่มีคู่แข่งด้วยซิทคอมนะวันนั้นไม่มีเป็นถือว่าเป็นใหม่ถือว่าใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากเพราะคุณบอยก็ทำนางฟ้าสีรุ้งมาก่อนแล้วก็3 หนุ่มแล้วก็คู่ชื่นชุลมุนก็ถือว่าเป็นซิทคอมเหมือนกันแต่ซิทคอมที่ครอบครัวเลยก็มี3 หนุ่มอยู่อันเดียวตอนนั้นพี่กบไปกระโดดเข้าไปร่วมในเป็นพี่เอกได้ยังไงครับจำได้ว่าอันนี้คุณบอยเล่านะฮะคุณบอยเล่าว่าไปผมออกวันใสๆไงแล้วก็ต้องนั่งรถตู้แกรมมี่เพื่อไปโปรโมทไปตามสถานีวิทยุและหนังสือพิมพ์ต่างๆแล้วคุณบอยก็ไปด้วยเพื่อจะไปโปรโมทละครของแกแล้วนั่งรถตู้คันเดียวกันไม่รู้จักกันเขาก็ไอ้นี่นักร้องแล้วนั่งคุยกันนิดๆหน่อยๆแต่เขาสังเกตผมว่าผมมีไฝผมมีไฝแล้วตัวใหญ่ร้องเพลงฟังเขาก็ไอ้นี่เว้ยตัวโตดีและมาดก็เป็นผู้ใหญ่เอามันเป็นพี่เอกดีกว่าคือเขาสรุปตัวละครตัวแรกที่เขาสรุปได้คือผมในรถตู้ด้วยเขากลับมาเขาไปคุยพี่เล็กว่าไอเอกพลเนี่ยต้องส่งสิทธิ์แล้วเด็กในสังกัดไงบ้านเดียวกันแหละไอ้นี่เป็นพี่ใหญ่ดีกว่าครับแต่พี่รองกับน้องเล็กก็มอสมาคนเดียวเลยหลายคนมาแคสนะแต่ในที่สุดมอสเต็งมาคนที่ยากที่สุดคือพี่แท่งบอร์ดไม่ซื้อบอร์ดจะเอาคนอื่นแต่คุณบอยบอร์ดศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแต่ไปมาก็พิสูจน์จนได้ว่าเฮ้ยนี่แหละศักดิ์สิทธิ์และจริงๆแล้วศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเนี่ยเพื่อนกันนะอายุเท่ากันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันเห็นไหมการที่มันได้รับบทน้องมันเลยดูเด็กไงแต่จริงๆมันรุ่นจริงเหรอครับรุ่นเดียวกันเลยจนวันนี้เพิ่งรู้นะ10เท่ากันมกรุงเทพปีแรกก็เจอกันแสดงว่าพี่กบกับพี่แท่งเนี่ยรุ่นเดียวกันแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วยเพราะเขามาเตะบอลเขาเป็นนักบอลเขาชอบเตะบอลแล้วเขาชอบมาเตะที่มงเทพเขาชอบไปเตะที่นิติจุฬาไม่รู้ว่าทำไมสาวเยอะมั้งอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนผมก็อยู่นิติซึ่งเด็กคริสเตียนน่ะแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ในกลุ่มเด็กคริสเตียนทั้งที่จบโยธินหรือว่าสุทธิไม่รู้จำไม่ได้แต่จะมาสนิทกับพวกผมพวกเด็กคริสเตียนมาเตะบอลมาอะไรก็เลยรู้จักกันแล้วก็ช่วงนั้นเขาจะดังในฐานะนายแบบโฆษณานักแสดงโฆษณาเขาเล่นที่โดนที่สุดก็คือกรุงเทพพาณิชยการธนาคารคุ้นอยู่ลงจากรถ3 ล้อแล้วก็มีปิ้วอะไรเงี้ยแล้วมันเท่มากตอนนั้นก็เท่มากแบงก์ก็ปิดไปเลยเห็นไหมไม่ใช่ผมคนเดียวน่ากลัวเหมือนกันนะครับกบแท่งมอสนี่น่ากลัวใช้ได้เลยนะแสดงว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่กับพี่มอสเนี่ยคือพี่กบไม่ได้รู้จักกันอันนั้นห่างด้วยแล้วเขาใหม่ด้วย
อันนั้นเขามาจากเธอกับฉันมาจากพี่คิงตอนนั้นอะไรกิ้งไว้ก่อนพ่กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน นั่นแหละเรารู้จักเขาว่าเป็นนายแบบ แสดงว่าปี2ปีนั้นถือว่าเป็นผมเชื่อว่า3ปีก็ได้เนอะเพราะ3-3พี่กบออกอัลบั้มกบใสๆ3-4 3หนุ่ม3มุมแล้วก็3-5ก็ขอแสดงความนับถือเป็นอัลบั้มซึ่งน่าจะเป็น3ปีผมเชื่อว่าเป็น Golden Years ของพี่ได้ไหมฮะเป็นปีที่ฮิตที่สุดของกบทรงสิทธิ์ได้ไหมแต่กบทรงสิทธิ์เป็นพระเอกมาก่อนนะก่อนที่มาเล่นสามหนุ่มเอาจริงไหมเคยเล่นสงครามเงินช่อง7นะจ๊ะแล้วก็หลังข่าวพระเอกนะเว้ยจำคู่กับปียนุชนะทำเป็นเล่นไปแล้วก็ดังด้วยปะดังสงครามเงินดังทรงสิทธิ์ใช่ขมิ้นกับปูนก็ทรงสิทธิ์หลายเรื่องนะพี่กบน้ำซอสทรายขมิ้นกับปูนน้ำซอสทรายสงครามเงินผมบางๆแต่ขมิ้นกับปูนกับน้ำซอสทรายเนี่ยจำได้พอพี่กบบอกจำได้ฮะพระเอกมาก่อนว่าซึ่งอันเนี้ยมันช่วงปีไหนฮะก็มันประมาณนั้นแหละใกล้ๆกันนะประมาณ35 34 35แต่ว่าช่วงนั้นพอมันมาหมดเพลงหนังละครซิทคอมมาหมดเลยจำได้ว่านี่อีกคือหัตถากรองพิภพเฮ้ยผมพระเอกช่อง7เก่าแต่ไม่ได้เซ็นกับช่อง7ไม่ได้เซ็นเลยครับไม่เคยเซ็นก็เซ็นกับแกรมมี่อย่างเดียวแล้วแกรมมี่ไม่ได้เป็นคนส่งไปด้วยนะครับมันก็มาทางสายอย่างทางดาราวิดีโอพี่หลอดพี่หลุยแล้วก็ทางการตนาก็พี่โอถาปกรณ์อะไรเงี้ยเราก็จะอยู่กับเนี่ย2ค่ายนี้ส่วนใหญ่แต่ตัวพี่กบตอนนั้นแสดงว่าทำทุกอย่างแล้วหมายถึงว่าเพลงก็ร้องนักร้องออกอัลบั้มก็ได้ละซีรีส์ก็ได้เล่นละครหนังก็ได้ทำกับหม่อมน้อยอีกเรื่องหนึ่งหลังจากเผื่อใจไว้ก็คือความรักไม่มีชื่อเล่นกับคุณขวัญพิลมหลินที่มีผู้ชายรายล้อมเยอะๆนั่นแหละความรักไม่มีชื่อแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นหนังเท่าไหร่มีโผล่มาแวบๆไม่หลายเรื่องไม่ใช่เขาเรียกอะไรถ้าเป็นในตลาดนักแสดงเขาเรียกว่าพวกนี้ไอ้พวกจองเงินพวกจองแก้วไปเล่นอยู่ฝั่งทีวีซะเยอะแต่อย่างถ้าพศนี้อย่างคุณอนันดาเงี้ยครับก็จะเรียกจองเงินคือภาพยนตร์หนังใหญ่ซึ่งมันคนละฝั่งกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าแยกแล้วมั้งครับพี่กบเดี๋ยวนี้ก็มีปนกันบ้างเพราะว่าอย่างสมมติแบบโปรดักชันเหมือนหนังแต่มันก็ไปอยู่ใน Netflix ก็มันเป็นแอปอยู่บนทีวีมันมั่วกันไปหมดแล้วอันนี้ไม่หรอกผมว่าเพราะโทรทัศน์เนี่ยมันเป็น HD พอความคมชัดเนี่ยมันชัดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยต้องทำเหมือนหนังเลยเพื่อความสมจริงเพื่อรายละเอียดต่างๆพอมันเป็น HD มันก็ต้องเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อุปกรณ์ก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันก็เลยโปรดักชันมันเหมือนหนังแทบจะหนังแล้วล่ะตอนเนี้ยทุกวันนี้ถ่ายละครพี่กบสปอยล์หน่อยดิผมยังไม่ได้ดูอันนี้ผมผิดมากนะผมเปิดค้างไว้ในเฟเวอริตนานมากในปีศาจยังไม่ดูใช่อุ้ยเล่าตอนจบเลยไหมจะบอกว่าสารภาพเลยไม่เป็นไรเลวร้ายมากไม่คือตั้งแต่วันแรกที่เดย์วันที่มันลงใน Netflix แล้วผมลงใน Netflix แล้วก็ดูแล้วช่วงนี้ผมจะยุ่งแล้วผมไม่ได้ดูเลยไม่แล้วเวลาคนยุ่งหรือคนทำงานเหนื่อยเขาจะไม่อยากดูละครพวกนี้ไม่อยากดูหนังพวกนี้มันเครียดแล้วก็อาจจะไปดูบูล้างผลาญไปเลยดูแอคชั่นดูอะไรอย่างนี้ไปผมจะดูหนังที่ดูแล้วเพื่อแบบว่าเราไม่ต้องคอนเซนเทรตกับมันเปิดทิ้งไว้แล้วก็แบบในบางซีนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเข้าใจแต่ทนายปีศาจมันเปี้ยงมากมันฮิตมากตอนเนี้ยงงมากเหมือนกันเพราะว่าคนทำงานยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะดูหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีพระนางมันไม่มีดราม่าเลิฟซีนรักกันไม่มีแย่งแฟนแอบชอบไม่มีเลยเป็นเรื่องคดีเป็นเรื่องคดีล้วนๆแล้วก็ความอะไรต่างๆในสังคมคนทำยังไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดพูดตรงๆแต่อยากบอกแต่คนทำอยากบอกเรื่องนี้อยากเล่าเรื่องนี้ให้คนไทยฟังแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนดูแล้วพี่กบไปจอยกับโปรเจกต์นี้ได้ไงฮะก็เขาก็เรียกไปออดิชั่นตามปกติเรียกไปคุยก็เหมือนกับไม่ถึงกับออดิชั่นไม่ถึงกับแคสกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่านั่งคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนู่นนั่นนี่ซื้อเพราะวิธีคิดตรงกันเป็นเรื่องที่ท่วมปากมานานแต่ไม่มีใครพูด
หลายๆเรื่องซึ่งถ้ามันอยู่ในแพลตฟอร์มของรัฐควบคุม ครับ มันจะทำไม่ได้ มันจะจอดำทันที อ๋อแสดงว่าทนายปีศาจจะเป็นเนื้อหาประมาณพวกแบบนี้ ใช่ที่ในใจทุกคนรู้แต่พูดไม่ได้ อันเนี้ยหนังเรื่องเนี้ยพูดแทนทุกคนคล้ายๆผมไม่ได้คล้ายๆสาธุคล้ายๆ คล้ายๆกันแบบนั้นคือเป็นเรื่องบางเรื่องที่เราก็รู้กันอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาแบบตรงๆและไม่มีใครกล้าที่จะเปลี่ยนมันด้วยเพราะบางทีเปลี่ยนไปก็กระเทือนคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันงูกินหางอะแต่สนุกพี่กบเป็นสนุกเล่นสนุกไปถ่ายทำเหมือนหนังเลยล่ะทำงานเหมือนภาพยนตร์เลยวันหนึ่งถ่าย4-5 ซีนไม่ได้ถ่ายเยอะละเอียดยิบละเอียดจริงๆพี่กบเลือกงานยังไงอะครับอันนี้อยากรู้อันนี้ขอแบบเป็นวิทยาทานจริงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่กบอะอยู่กับทุกงานอาร์ตทุกรูปแบบงานสื่อบันเทิงทุกรูปแบบมาแล้วพี่กบก็อยู่ในทุกๆความฮิตหนังก็ฮิตก็มาแล้วละครฮิตก็เล่นแล้วซีรีส์ฮิตก็เล่นแล้วเพลงฮิตก็ทำแล้วรายการฮิตก็ทำแล้วเวลาเลือกรับงานแต่ละงานในความเป็นกบทรงศิษย์เลือกจากอะไรฮะไม่ได้เลือกหรืองานเลือกเราเขาเลือกเราคือต้องบอกงี้ก่อนว่าอาชีพเราเป็นนักแสดงนักร้องเนี่ยมันคืออาชีพรับจ้างครับถ้าไม่มีใครจ้างก็ไม่มีงานแล้วก็เราก็ไปเดินไปสะกิดเขาว่าเอาผมเล่นหน่อยดิไม่ได้อะคือบางคนอาจจะได้แต่ผมมันไม่ได้คือเข้าใจไหมคือจะไปบอกผู้จัดว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่มีงานเลยของานทำหน่อยสิก็คงไม่กล้าพูดอย่างนั้นน่ะหรือว่าเราก็ไม่ไปรู้หรอกว่าเขาจะมีโปรเจกต์นี้แล้วเดินไปบอกว่าเฮ้ยเลือกฉันเถอะมันก็ไม่ได้อีกครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาเวลาเขาคิดอะไรและหน้าเรามันลอยขึ้นไปในหัวเขาอย่างเช่นเขาอย่างทนายปีศาจเนี่ยถ้าเขาแคสอยู่หรือว่าเขานั่งอ่านบทกันอยู่แล้วเขาก็ไอ้ตำรวจคนนี้เอาใครเล่นดีวะแต่เขาแน่นอนเขาต้องมีแว็บหนึ่งเห็นหน้าพี่ทำไงก็ได้ให้เขาเห็นหน้าเราเวลาเขาคิดโปรเจกต์ต่างๆก็ตามด้วยวิธีอะไรไม่รู้ไงไม่รู้พูดตรงๆว่าไม่รู้คือทำงานง่ายเปล่าก็เป็นไปได้ผมว่ามันองค์ประกอบมันกลมๆหลายๆอย่างคือวินัยที่เขาพูดกันครับกินง่ายอยู่ง่ายไม่เรื่องมากไม่เรื่องมากทำกันบ้านครับทำบ้านมาอย่างดีด้วยมนุษยสัมพันธ์พอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเรทไม่โอเวอร์ข้อสำคัญอีกอันหนึ่งต้องไม่แพงสมเหตุสมผลใช่สมเหตุสมผลมีหลายคนจริงๆนะพลาดโปรเจกต์บางโปรเจกต์ไปซึ่งเด็กเองอยากเล่นแต่อาจจะมีค่ายหรือตัวแทนหรือผู้จัดการหรืออะไรก็ตามไปเรียกแบบสูงปรี๊ดซึ่งคนทำงานทำไม่ไหวครับแล้วเด็กก็เสียโอกาสเด็กนั่งร้องไห้เสียดายอยู่ยังมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญถ้าจะอยู่วงการให้ยาวๆมันก็ต้องมีหลายๆปัจจัยมันหลายปัจจัยมากมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วก็ผมว่ามันอยู่ที่การวางตัวด้วยมั้งแล้วก็ความสามารถของเราด้วยแหละที่เราทำได้หลายอย่างละครเวทีละครเพลงผมไปดูไว้เนี่ยฟ้าจนทรายล่าสุดโคตรแบบพี่กบโคตรดีนึกว่าตายไปเลยใช่ไหมนึกว่าเล่นนิดเดียวบ้าถ้าเล่นแค่นั้นออกมา 3-4 ฉากหายไปโคตรนานเลยแต่หายไปนานจริงก็ถึงบอกว่าไปซ่อนอยู่ไงไปแอบอยู่เล่นนานแต่แบบพี่กบได้หมดเลยเนาะด้วยความที่เจอหม่อมน้อยตั้งแต่แรกเรียนการแสดงแล้วก็ได้เล่นละครเวทีตั้งแต่แรกเรื่องแรกที่เล่นตอนนั้นคือมนเทียนทองเทเตอร์เล่นอยู่ที่โรงแรมมนเทียนเรื่องแรกคือพลายน้ำซึ่งเป็นละครที่โหดมากคือทั้งแฟนตาซีทั้งละครเพลงแล้วเพลงตอนนั้นบทอาจารย์สดใสพันธุมโกมลแปลมาจากของฝรั่งเศสแล้วก็ดนตรีโดยบรูซแกสตันรุ่นนั้นครูบรูซเนี่ยเราเจอของอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มแต่โอเคเราร้องเพลงได้อยู่แล้วและ acting เราก็เอารับมาจากหม่อมน้อยแล้วก็เรื่องต่อมาก็จะเป็นของพี่งัดสุพลวิเชียรชัยอันนี้ละครร้องเหมือนกันแต่ว่าเป็นพีเรียดไทยเล่นกับพี่ดูกับพี่หมูกรดแล้วก็เป็นไทยเป็นไทยแต่ว่าก็ต้องร้องเพลงเหมือนกัน
กลับมาเจอหมอมอีกราโชมอน คือแต่ละเรื่องที่เจอแบบมัน พรีเมียมหมดเลยอะ มันพรีเมียมหมดเลยแล้วก็สุด หลังจากนั้นหม่อมก็เฮ้ยลองไปเขารู้จักอะคือคนทำงานพวกเนี้ยเขาจะรู้จักกันหมด ครับ เขาเฮ้ยไปอ่านบทกวีกับอาจารย์ดนูสิไหมไทยแล้วอ่านบทกวีกับวงออร์เคสตราแต่โคตรโชคดีเลยที่ตอนเด็กๆได้เรียนเปียโนมาบ้างก็เลยเรียนอาจารย์ดนูเดินมาแล้วก็เอาโน้ตมาให้แล้วก็กบเดี๋ยวไวโอลินมา2 โน้ตนี้นะแล้วก็กบเริ่มอ่านเลยนะโหตายห่าท่านนี่ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนดนตรีมานี่กูตายแน่ โน้ตไหนวะ โน้ตไหนวะโชคดีพออ่านออกได้บ้าง ครับ ก็2 โน้ตนี้ดูไวโอลินละเริ่มคือเนี่ยเราเจอคนพวกนี้เราเจอของเหล่านี้ตอนเด็กๆโอ้โหเราแล้วแต่ละเรื่องพอช่วงหลังที่พี่กบมาเล่นกับพี่บอยอะละครเวทีแต่ละเรื่องของพี่กบก็ไม่ผมใช้คำว่าไม่นุ่มนะไม่ง่ายอะ ไม่ง่ายไม่ มีแต่แบบ ง่ายไม่เคยตกถึงท้อง จริงๆไอ้ตอน5 ภาคอะไรเจ้าชายอ่ะสุภาพบุรุษจุฑาเทพ คุณรู้ไหมใครเป็นพ่อพวกเขาสงสิทธิ์ ผมจำได้ ลูกเรานั้นคือลูกผมทั้งนั้นแล้วเขาก็จะแบ่งนะเป็นตอนว่าเจ้าชายคนนี้ใช่ไหมชายคนนี้คุณชายคนนี้แล้วมีตอนหนึ่งพี่นกชัดชัยกำกับเป็นโปรดักชันของทางพี่นกแล้วก็เป็นโอ้โหบทแบบยากร้องห่มร้องไห้ตายนู่นนั่นนี่พอตอนลาแล้วก็พี่นกไปละสวัสดีง่ายๆมีมั้งไหม พี่นกก็หันกลับมาพี่นกชัดง่ายๆกูจะเรียกมึงเหรอกูไปจ้างเอ็กซ์ต้าที่ไหนมาเล่นก็ได้ ก็เนี่ยคือเจอคำนี้เข้าไปแล้วว่าก็จริงของเขานะถ้าบทมันง่ายๆเขาคงไม่คิดถึงเรา เขาคงไม่เอากูมาหรอก เขาคงไม่คิดถึงเราอะแล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ทั้งที่เคยเล่นซิทคอมมาก่อนได้แต่บท Period ดราม่าทุกเรื่องตั้งแต่เล่นมาละครเวทีนี่ไม่มีตั้งแต่ของคนบอยนะฮะรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่เคยมีเรื่องไหนไม่ร้องไห้เลยละครโทรทัศน์ก็เหมือนกันเฮ้ยกูเล่นซิทคอม ลืมไปแล้วเหรอกูเริ่มมาจาก3 หนุ่ม 3 มุม กูตึกโป๊ะได้ ได้ ไม่แต่เอาจริงๆในฐานะคนดูกับแฟนที่เป็นแฟนติดตามผลงานพี่กบมา ดราม่าทุกเรื่องเลย พี่เหมาะกับอย่างนี้ไง น่าสงสาร ไม่พี่แบบพี่เป็นผู้ใหญ่ดูเคร่งขรึมดูจริงจังได้อะพอเวลาพี่เล่นฮามันได้ยิ้มมันได้อารมณ์ดีแต่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อย่างนั้นพี่กบไม่ได้อย่างนั้นไปอ่านอันเนี้ยของรายการของว่านอ่ะแล้วก็มีคิดถึง3 หนุ่มดูคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งชอบเพิ่งรู้ว่าพี่กบเป็นคนตลก เห็นไหมได้แสดงว่ามันได้เพราะฉะนั้นบทมาเพราะฉะนั้นเฮ้ยผมกระซิบพุ่มกับหลายๆคนเลยนะบอกว่ากูเล่นตลกได้นะ จริงๆอย่างมันเล่นทุกเรื่องเป็นอะไรไม่รู้ทุกเรื่องเลยต้องร้องไห้เป็นอะไรไม่รู้พี่กบถ้าถามแบบท้ายๆนิดนึงครับถามแบบฝากอะไรไว้ยังไม่ให้ฝากครับ แต่อยากถามว่าชอบมากเลยคำถามนี้มีอะไรจะฝากไหมครับถ้า แล้วส่วนเราพี่จะตอบว่าทุกคนก็ต้องตอบผลงานตอนนี้ เรื่องนี้นะทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่อัลบั้มชุดนี้เป็นตัวผมที่สุด โคตรเจ้าเลย ซึ่งจริงๆแล้วไม่แน่หรอก ไม่แต่มันก็เป็นวันนั้นของเขาเป็นปกติแต่ผ่านไปอีก2 ปีก็คนมันก็ต้องโตขึ้นความคิดความอ่านก็ขยายมากขึ้นอะไรธรรมชาติเอาแค่มุมพี่คนเดียวไม่เอามุมคนดูไม่เอามุมยอดวิวอัลบั้มที่พี่รู้สึกว่ามันฮิตที่สุดของพี่คืออัลบั้มไหนปฏิหารนี่แหละอัลบั้มใสๆวันใสๆนี่แหละก็คืออัลบั้มนี้อัลบั้มนี้ดังรักเราไม่เก่าเลยรักเราไม่เก่าเลยไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่หูยแต่มันเพราะมากเลยนะมันเข้าใจความเป็นนักร้องไหมว่ากูทำสำเร็จแล้วคือมันคือจุดนั้นมันคืออัลบั้มไม่มันคือแบบคือมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อชนะเสวิกุลอยู่ในทีมแต่งเนื้อซึ่งปกติก็จะแต่งทีม A แต่เขามาช่วยในอัลบั้มนี้ก็เลยบอกเฮ้ยนะแล้วตอนม.6 นี่แข่งดนตรีมาด้วยกันเนี่ยนะชนะเสวิกุลผมได้ที่ 1ครับโคตรขี้คุยเลย
วงมันชื่อสารนังแพ้ แต่มันเป็นคนเขียนเนื้อในชุดนั้นก็เลยบอกเฮ้ยขอได้ไหมว่าขอเพลงแบบรักดีอ่ะแบบไม่เอาอ่ะกูเบื่อเพลงอกหักแล้วอ่ะคือนะใช่ไหมทุกคนก็ต้องร้องเพลงอกหักมันถึงจะดังก็เลยบอกว่าขอเพลงแบบรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาครับก็เลยออกมาเป็นรักเราไม่เก่าเลยก็ช่วยกันคุยกันเกิดเฮ้ยเอาแบบพวกรักกันนานๆแล้วอ่ะก็เลยออกมาเป็นรักเราไม่เก่าเลยแล้วก็ได้พี่ดลมาอีกทำ MV แล้วก็นั่งคิดกันอยู่ว่าทำยังไงให้มันน่ารักและในที่สุดเลือกคนแก่มาเล่นก็ในใจก็ยังบอกว่าเอ๊ะคนแก่ไทยมันน่ารักเหมือนฝรั่งเปล่าวะเข้าใจว่าคือนึกออกไหมเฮ้ยแต่ทำออกมาแล้วมันแบบได้ว่ะได้ว่ะว่าผู้ใหญ่แก่ๆบ้านเราก็น่ารักได้แล้วก็นวลถ่ายพระราชวังสนามจันทร์เฮ้ยดีเลยแล้วกลับกลายเป็นเพลงที่ไม่มีความไม่ต้องระบุว่าแฟนหรือภรรยาอย่างเดียวไม่ระบุไม่ได้กำหนดขอบเขตความคำว่ารักใช่ไม่ได้แปลว่าคู่รักอย่างเดียวให้วันแม่ยังได้เลยร้องให้แม่ฟังยังได้เลยร้องให้พี่น้องให้เพื่อนฟังได้หมดรักเราไม่เก่าเลยเพลงนี้ผมชอบมากนะผมแนะนำให้ไปฟังอีกเพลงหนึ่งนะของพี่กบงานออฟฟิศผมยังบอกให้ร้องเลยจะได้รักบริษัทเยอะๆจากกี่ครั้งที่จับมือกันอะไรเงี้ยแบบโคตรดีเลยแล้วก็เลี้ยงลูกค้าขอให้เป็นลูกค้าที่น่ารักเหมือนเพลงนี้เอาเป็นสคริปต์เลยเป็นสคริปต์โยนเข้าโอ้ผู้บริหารตบมือเลยเพราะพวกคุณเป็นดีลเลอร์ผมโอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขามีงานตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเพราะว่าจริงๆอ่ะของพี่กบอ่ะหลายๆอัลบั้มมันจะมีเพลงผมใช้คำว่าเป็นเพลง A-list อยู่แบบฝังอยู่ในอัลบั้มละเพลง2เพลงที่มันแบบดังมาถึงทุกวันเนี้ยเนาะขอแสดงความรู้สึกก็อันนั้นอยู่แล้วชัดเจนว่าขีดเส้นใต้อยู่แล้วถูกไหมพี่กบแต่ก็จะมีอีกหลายๆเพลงที่พี่กบชอบด้วยเสียทีแล้วก็จะมีรักเราไม่เก่าเลยนี่ก็มีแต่ถ้าชอบที่สุดก็เป็นกบใสๆถ้าสำหรับเพลงไม่ได้ชอบที่สุดหรอกฮิตที่สุดสำหรับฮิตที่สุดหนังล่ะครับหนังอัลบั้มเห็นไปละหนังล่ะครับฮิตที่สุดสำหรับพี่ที่พี่เล่นมาก็เรื่องนี้แหละรักแห่งสยามเล่นอยู่นิดเดียวเลยแต่มันทำให้ทุกคนจึ๊กมันโดนเนี่ยไงร้องไห้อีกละแล้วจริงๆไม่ใช่ผมด้วยนะครับจริงๆโปรเจกต์รักแห่งสยามเนี่ยมันก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยมันเริ่มมาตั้งหลายปีแล้วละ3-4 ปีครับแต่มันไม่ลงตัวสักทีแต่ตอนแรกจริงๆเลยเนี่ยที่นกเล่าให้ฟังเนี่ยคือจริงๆคนที่เล่นเป็นบทผมเนี่ยก่อนคนแรกคือนพพลพี่ตู่นพพลแต่ด้วยความที่โปรเจกต์มันเลื่อนมาครับพอจะถ่ายพี่ตู่ไม่ว่างเสร็จก็ใครดีก็ไปนู่นเลยพงษ์พัฒน์ไหมพงษ์พัฒน์ช่วงนั้นเขาก็กำกับอยู่อัมพลลำพูนไหมก็ติดงานอีกไม่ว่างแล้วไม่ได้เปิดกล้องสักทีจนสินใจบอกว่าจนเขาคงรำคาญอ่ะเขาเลยบอกมาเดี่ยวเอาพี่กบแล้วกันโทรไปเลยง่ายๆทางทีมงานก็โทรมาบาแลมอยู่โทรคุยพี่นกบอกให้เล่นโอเคเล่นเลยบทยังไม่ได้ดูเลยนะแต่ผมเชื่อใจนักแสดงร่วมกันเนี่ยคือถ้านกหญิงบอกว่ากบเล่นกบน่าเล่นกบควรเล่นจบบทยังไม่อ่านเลยยังไม่รู้ด้วยต้องเล่นเป็นอะไรเอาเลยโอเคแล้วก็คุยเรื่องค่าตัวอะไรค่อยไปอ่านบทกันข้างหน้าละครล่ะครับโอ้โหละครมันเยอะมากนะเยอะจนสมมติสักเรื่องที่แบบแวบขึ้นมาแล้วแบบมีเมมโมรี่กับมันให้โคตรชอบเลยว่ะบางเรื่องมันจำไม่ได้จริงๆนะเอาแน่นอน3หนุ่มเนี่ยมันก็เต็มที่3หนุ่มเรายังถือว่าอยู่ในหมวดละครเนาะละครเราก็ชอบสนุกที่ได้เล่นสนุกที่ได้ทำกันมายาวนานแล้วก็ไม่ได้ทำแค่นั้นด้วยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยตอนหลังๆ 3-4 ปีสุดท้ายผมกำลังจะถามว่าพี่กบเคยทำเบื้องหลังบ้างไหมก็เนี่ยฮะแล้วก็ที่ทำเป็นของแกรมมี่เนี่ยก็คือเป็นโปรดิวเซอร์3หนุ่มแล้วก็เป็นเขาเรียกนะรอง MD ฝ่ายรายการที่ไม่มีเพลงเขาเรียกนันมิวสิกซึ่งตอนนั้นก็จะมีรายการต่างๆพวกวาไรตี้นู่นนั่นนี่แล้วก็อยู่ในฝั่งนี้ก็อยู่กับพี่เอซูโมเอทำด้วยกันอยู่แล้วหลังจากนั้นก็พอเลิก3หนุ่มก็ไม่ได้ทำเบื้องหลังอีกไม่หนุก
สุดท้ายแล้วพี่กบผ่านมาเยอะขนาดเนี้ยมันมีผมเชื่อว่ามันมีที่สุดไหมครับที่เราชอบ หรือจริง ๆ ว่าแต่ละศาสตร์มันแตกต่างกันออกไปมันคล้ายๆกันหมดจริงๆคุณคือมันคล้ายกันอ่ะโอเคเราร้องเพลงได้เราแสดงได้ เราก็เลยไปเล่นเวทีที่ร้อง ละครเพลงเราก็เลยเล่นได้คือจริงๆศาสตร์มันใกล้กันหมดเลยคือมันคำเดียวคือร้องเพลงกับเล่นละครเนี่ยมันคือเชื่อ believe ว่าเป็นตัวละครตัวนั้นก็เหมือนเวลาร้องเพลงตอนอัดเสียงถ้าไม่เชื่อสิ่งที่ร้องคนฟังก็รู้ว่าเราไม่เชื่อเหมือนการแสดงเป๊ะเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เชื่อแล้วมันก็เลยครอบคลุมไปหมดทั้งละครทั้งเพลงทั้งอะไรต่างๆนานาหรือการเป็นพิธีกรเราก็ต้องเชื่อว่าเราเป็นพิธีกรนะครับเราก็ต้องใจดีนะเราปากเราก็อย่าจัดนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วแต่คือหน้าที่มันแต่ละวันไม่เหมือนกันเนี่ยอย่าง The Voice เนี่ยห้อง Family เนี่ยคันปากยังเลย มันเข้าได้ไงวะเนี่ยร้องอย่างเงี้ยมีครับมีอย่างนี้ด้วยเหรอพูดเล่นนี่ไงมันทำไม่ได้ไงเสียงในหัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่น่าเลยทำไมพลาดอย่างเงี้ยโอ้โหจริงๆร้องพอมากเลยนะแต่ไปพลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเสียงในหัวแต่มันพูดไม่ได้แสดงว่าแต่เราก็ต้องรู้ว่าเราทำได้แค่ไหนซึ่งแสดงว่าจะเป็นพิธีกรนักแสดงโน่นนี่มันก็จะเป็นความมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ใกล้เคียงกันมากกลมๆและจะเป็นเสน่ห์ที่พี่ชอบในแต่ละอันไม่เหมือนกันมันสนุกแตกต่างกันคืออย่างภาพยนตร์เนี่ยสนุกตรงที่ได้เล่นที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆครับเพราะมันกระพริบตานิดเดียวลูกตาคุณอาจจะลูกเท่านี้ในโรงหนังใช่ไหมบนแผ่นในที่เขาฉายลูกตาคุณแค่นี้คุณกระพริบนิดเดียวเขาก็รู้แล้วว่าคุณรู้สึกไงครับเพราะฉะนั้นเล่นหนังเล่นธรรมชาติอ่ะมันก็จะสนุกอีกแบบหนึ่งเล่นละครเวทีโอ้โหคณิต300อยู่นู้นบัตร300เล่นยังไงให้เขารู้สึกให้ถึงเพราะฉะนั้นมึงต้องเล่นมโหฬารครับแล้วความสนุกของเวทีคือมันเล่นตั้งแต่1จน10นับ1ถึง10มันไม่มีแฟลชแบ็กคือมันนับไปเรื่อยเลยมันไม่มีย้อนแล้วมันก็เล่นทุกวันมันเล่นจนจบเรื่องมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งแต่อย่างหนังนี่มันก็ท้าทายเล่นเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ต้องเล่นให้ต่อเนื่องวันนี้ถ่ายซีนที่10แล้วกลับไปย้อนถ่ายทีมที่5อีกวันนึงไปถ่ายทีมที่9แล้วไอ้10เล่นไว้แค่ไหนวะ9วันนี้ต้องถ่าย9สมัยนี้ดีกว่าสมัยก่อนสมัยนี้มาเพลย์ดูได้ด้วยครับเอา iPad มาเฮ้ยขอดูตอน9หน่อยที่พี่เล่นไว้เล่นไงแล้วก็นั่งดูเพื่อจะไป10หรือไป10แล้วกลับมา9อย่างเงี้ยเราจะเห็นแล้วมันจะสนุกตรงเล่นยังไงให้ต่อเนื่องอารมณ์ที่มันต่อเนื่องกันแล้วการเป็นนักร้องล่ะครับพี่กบสำหรับกบทรงสิทธิ์ชอบอะไรในอาชีพนักร้องมากที่สุดแน่นอนเราชอบฟังเพลงคือเวลาผลงานเราออกมาแล้วมันได้อย่างที่หวังแล้วก็คนฟังชอบแล้วมันก็เหมือนแข่งบอลแล้วชนะครับมันก็มีความสุขเวลาทำงานเพลงออกมาซึ่งเราแน่นอนคนนักร้องมันต้องชอบฟังเพลงก่อนไหมใช่ไหมมันต้องชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงแล้วก็เวลาทำแล้วมันมีงานของเราออกมาจริงๆจังๆบนโลกนี้หรือเอาแค่ประเทศนี้ก่อนก็ได้เราก็มีความสุขที่เห็นคนฟังมีความสุขกับการที่ได้ฟังเพลงของเราจะแฮปปี้มากแล้วก็เฮ้ยทุกวันนี้เขายังอยากฟังอยู่เนี่ยมันวิเศษมากพี่กบน่าจะลืมไปแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าผมเคยเจอพี่กบอยู่ผ่านๆแต่ว่าถ้าเกิดคุยกันอย่างเงี้ยเยอะๆจริงๆอ่ะครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับพี่กบจำรายการ108ดนตรีได้ไหมได้ครับพี่กบจำเทปที่ไปเดินอยู่ที่แถวกรุงเทพคริสเตียนได้ไหมได้ครับจำได้ไหมพี่กบไปกับพี่แหนมใช่ไปกับลูกแก้วแล้วมันจะมีไอ้แว่นหน้าม้าเร็วๆอยู่ตัวนึงที่ชอบแซวพี่อ่ะนั่นคือผมไม่น่าโตเลยนะไม่น่าโตแล้วเป็นคนพูดรู้เรื่องตอนนั้นแบบโอ้โหเจอพี่กบแบบที่เราไปถ่ายที่กรุงเทพคริสเตียนมันมีผมแทรกอยู่แล้วก็ไปดูเด็กโซโล่ใช่มันมากสุดท้ายจริงๆครับพี่กบสมมติถ้า1เพลงนะวันนี้นัดกับคนดูไว้ก่อนเลยในวันคอนเสิร์ต1เพลงของกบทรงสิทธิ์ที่อยากให้คนแบบตะโกนร้องตามไปพร้อมๆกันแล้วมันดันไม่ใช่เพลงหน้าเอกใต้ไม่ใช่เพลงปฏิหารอยากฟังเติมไม่เต็มบ้างอ่ะไปซ้อมร้องเติมไม่เต็มนะครับแล้วเดี๋ยวไปร้องพร้อมกันในรีมาสเตอร์คอนเสิร์ตเติมไม่เต็มนะครับไม่ใช่เติมใจให้กันและไม่ใช่เติมน้ำมันนะครับ
มันคือเติมไม่เต็ม ครับ ซ้อมร้องเยอะๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกับพี่กบแล้วก็ไปเจอกันที่รีมาสเตอร์คอนเสิร์ตเนาะ ได้ ได้ครับพี่กบขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ